Today we are going to reflect again upon the timeless theme of Christ's sacrifice. ก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับหัวข้อการเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขน Sometimes in our busyness we tend to lose sight of the things that are important in life. บางครั้งเราก็มัวยุ่งอยู่กับการทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราทำให้เรานั้นได้ลืมสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา This is an opportunity to refocus again. ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้มาระลึกถึงสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง All the marvelous themes that are communicated through this story. และสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของเราก็คือสิ่งที่เราจะได้มาพูดถึงในเรื่องนี้ Communion. Communion ก็คือมหาสนิทหรือการเป็นอันหนึ่งเดียวกันหรือเปล่า Yeah, the communion service. การก็คือพูดถึงพิธีมหาสนิทนี่แหละครับ Perhaps the most sacred service that we have in the Christian church. มันเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโบสถ์ของเรา One that Jesus himself instituted. และพิธีนี้นะครับพระเยซูเป็นผู้ที่สถาปนาพิธีนี้ขึ้นมาเลย On the night before he gave his life. และเป็นพิธีที่สถาปนาก่อนที่พระเยซูจะทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา As he was instituting this service, he told his disciples, "I've been so looking forward to this." แล้วก็เมื่อพระเยซูได้สถาปนาพิธีนี้ขึ้นมาพระเยซูบอกว่าเรานั้นอยากจะเห็นพิธีนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ And this was a time where there was about to become a major switch, a major transition between two practices. แล้วก็การพิธีนี้นะครับมันก็เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกือบจะเป็นเหมือนกับ2พิธีการปฏิบัติด้วยกัน The first practice had been used for 4,000 years. แล้วก็พิธีแรกเนี่ยมันใช้มา 4,000 ปีแล้วนะครับ Ever since Adam and Eve fell into sin, this symbol, this type of offering a lamb in faith of that someday God would bring humanity back in harmony with himself. ในพิธีตอนช่วง 4,000 ปีแรกนะครับมันก็เริ่มมาแต่สมัยอาดัมกับอีฟตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกคือตอนที่มนุษย์ตกสู่ความบาปเนี่ยนะครับก็ได้มีการถวายแกะเพื่อเป็นเครื่องบูชายันนั่นคือสัญลักษณ์นะครับเป็นเครื่องหมายบอกว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะส่งผู้ที่จะมาทำให้เราเนี่ยได้มีคืนดีกับพระเจ้าด้วยกัน And in place of the sinful human, another would die so that the human might live. นะครับเพื่อที่จะให้มนุษย์ที่เป็นความบาปที่เป็นบาปเนี่ยได้หลุดพ้นจากความบาปก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มาตายเพื่อไถ่บาปนั้นให้กับเรา It was repeated again throughout Old Testament history. แล้วก็สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเหมือนตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับพระคัมภีร์เก่า We see Noah, when he survives the flood, he offers sacrifices. เราลองดูสิครับโนอาห์เมื่อเขาได้รอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมเขาก็ได้ถวายเครื่องบูชายัน We see Abraham throughout his travels going place to place, offering sacrifice. อับราฮัมไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนไปอยู่ที่ไหนก็จะถวายลูกแกะให้กับพระเจ้า We see Israel and Egypt on the night before they were delivered from slavery, again offering a lamb sacrifice. และแม้แต่อิสราเอลตอนที่เขาถูกจับไปเป็นทาสในอียิปต์นะครับก่อนคืนที่เขาจะถูกปล่อยตัวออกมาปล่อยออกมาจากอียิปต์เนี่ยเขาก็ได้ถวายลูกแกะถวายให้กับพระเจ้าอีกเหมือนกัน And God had told Israel at that time that there would be a special ceremony called the Passover that they would do every year. แล้วก็ในหลังจากนั้นนะครับเพื่อวันที่เขาได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากอียิปต์เนี่ยพระเจ้าก็บอกว่าให้เขาทำพิธีเนี่ยนะทุกๆปีเลย So that they would not forget the amazing deliverance that God worked to deliver them from slavery in Egypt. ที่ให้ทำเนี่ยเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ลืมสิ่งที่พระเจ้าได้ปล่อยเขาออกมาจากประเทศอียิปต์ But why did God choose to have a lamb be part of this remembrance of deliverance from Egypt? แล้วทำไมพระเจ้าต้องทรงเลือกลูกแกะตัวนั้นเนี่ยเพื่อเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เขาระลึกถึงการถูกปลดปล่อยออกมาทำไมครับ
We must understand that Israel, though it was a very real nation that we still have present with us to this day, ก็เราอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าบางทีอิสราเอลเนี่ยอาจจะเป็นชนชาติที่แท้จริงที่ทำให้เรานี่มีอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะชนชาติหลักเนี่ย well, yeah, Israel is a real nation, ก็เป็นชนชาติที่แท้จริง but God wanted to use this real nation also as a symbol, as an example, as an object lesson to teach everyone in the world the principles of salvation. คือพระเจ้าเนี่ยต้องการที่เลือกอิสราเอลเป็นชนชาติที่พิเศษเพราะว่าอยากให้อิสราเอลเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเป็นสัญลักษณ์ให้กับทุกๆชนชาติทั่วโลกนี้ And so we see that God orchestrated and allowed things to happen in the history of Israel, which God knew would be a perfect illustration for all of us to learn about how we too can be saved. นะครับแล้วก็พระเจ้าเนี่ยได้ส่งสถานการณ์หรือทำให้สถานการณ์เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเราเพื่อให้เราได้รู้ว่าเรานั้นสามารถรอดได้ And so we see that on the night when that very wicked and ruthless king of Egypt with all of his unbelieving subjects were killed by that death angel, subject is the people underneath him. โอเคครับก็คือว่าในคืนนั้นเนี่ยกษัตริย์ของอียิปต์ผู้ที่แบบทั้งหยาบคายทั้งไม่เชื่อฟังนะครับพระเจ้าก็ได้ส่งหายนะมาหาเขานะครับแล้วก็หลายคนที่อยู่ภายใต้ก็ถูกประหารชีวิตด้วยทูตสวรรค์ But Israel was going to be delivered and brought out of Egypt. และอิสราเอลก็ได้ถูกเอาออกไปจากอียิปต์ก็คือถูกปลดปล่อยออกไปจากประเทศอียิปต์ But God told Israel, before you can come out of there alive, you need to show that you are believing and you have faith. แต่ก่อนที่เจ้าจะออกมาเนี่ยพวกอิสราเอลจะต้องโชว์ให้พระเจ้าแสดงให้พระเจ้าเห็นว่าเขาเนี่ยได้มีความเชื่อมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า The only ones who will be coming out of Egypt will be those who have shown their faith by sacrificing that lamb and putting its blood on the doorpost of their house. สิ่งที่เขาจะต้องทำเพื่อเป็นการแสดงถึงความเชื่อในพระเจ้าก็คือเขาจะต้องยอมสูญเสียลูกแกะหัวปีตัวหนึ่งแล้วก็เอาเลือดของลูกแกะเนี่ยทาไว้ที่วงกบประตูของบ้านของตัวเอง And that's what we see in Exodus. แล้วก็ในเรื่องนี้เราจะเห็นได้ในหนังสือของอพยพนะฮะ That very real history of Israel teaches us an important spiritual lesson. แล้วก็ในเรื่องราวของอิสราเอลนะครับก็ได้สอนเราในเรื่องของจิตวิญญาณเหมือนกัน And so God told Israel to have this ceremony every year to remind them about that salvation, that deliverance that they received. พระเจ้าก็สั่งว่าอิสราเอลให้ทำพิธีนี้ทุกๆปีเพื่อที่เขาจะได้ไม่ลืมการที่พระเจ้าได้ปล่อยเขาออกมาจากการเป็นทาสของอิสราเอลของอียิปต์ But here on this night when Jesus is celebrating the Passover feast with his disciples, something was about to change. นะครับแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Jesus was about to give his life and shed his blood for the sins of all the world. ก็คือว่าพระเยซูนะครับในคืนนั้นเนี่ยพระเยซูกำลังจะถูกตรึงบนไม้กางเขนและกำลังจะสละเลือดของพระองค์เพื่อที่จะไถ่คนทั้งโลกให้ได้รอด And from that point onward, God would not require the sacrifice of a lamb or a goat or a bull. แล้วตอนนั้นนะครับในเวลานั้นพระเจ้าไม่ได้เรียกร้องให้เราเนี่ยเอาแกะมาฆ่าเพื่อถวายหรือเอาวัวเอาควายเอาอะไรกันแต่มาฆ่าเพื่อถวายแล้ว Because all of those sacrifices were just a shadow of the real thing. เพราะว่าสิ่งที่เราเอาสัตว์เนี่ยมาฆ่าเพื่อบูชายันนะครับอันนั้นมันเป็นแค่เงาของการที่พระเยซูนั้นจะได้มาสละเพื่อเรา A symbol of Jesus, the true Lamb of God,
who would give his life for the sins of the world. แกะที่คนอิสราเอลในสมัยก่อนที่เอาอาฆาตถวายบูชายันพระเจ้ามันเป็นสัญลักษณ์สู่ถึงแกะตัวจริงแกะที่แท้จริงคือองค์พระเยซูคริสต์ที่จะมาถวายชีวิตให้กับเรา From that point on there would be no more animal sacrifice. แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะไม่มีการเอาสัตว์มาถวายบูชายันให้กับพระเจ้าอีกต่อไป From now on the true believers of Jesus, the true believers in God who believed in the salvation that he promised from the beginning of the world would now celebrate in a different way. เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ว่าเป็นแกะที่แท้จริงนะครับซึ่งสิ่งนี้ได้บอกไว้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสร้างโลกได้ถูกทำนาไว้แล้วเนี่ยก็จะมาเฉลิมฉลองกันแล้วมาทำพิธีกันนะครับ And so now as Christians who believe in Jesus we celebrate what is called the Lord's Supper to remember his great sacrifice for us. และเราคริสเตียนทุกคนนะครับก็จะมาฉลองกันนะครับเราเรียกการเฉลิมฉลองนี้ว่าอาหารมื้อสุดท้ายนะครับเพื่อจะระลึกถึงการที่พระเยซูได้มาเสียสละชีวิตให้กับเรา It's good that you are here today. แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่เราทุกคนได้อยู่ที่นี่ Some people feel that they are not worthy to participate in this ceremony. บางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่พร้อมพอที่จะแบบมาร่วมพิธีนี้ไม่เหมาะสมเลย But Jesus wants all of his believers to participate in this ceremony. แต่พระเยซูบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่เชื่อในเราเนี่ยมาอยู่ในพิธีนี้ด้วยกัน As we come into this ceremony, we will realize that we need to be cleansed from sin. และเมื่อเราได้อยู่ในพิธีนี้นะครับเราจะต้องตระหนักว่าเราจะต้องถูกชะล้างบาปให้หมดสิ้น Every single one of us ทุกคนเลยนะครับเราทุกๆคนเลย special washing from his Holy Spirit. เราทุกๆคนจะต้องถูกชำระล้างด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ And so before we have the communion service, we will have a foot washing. ก่อนที่เราจะมีพิธีมหาสนิทที่เราจะดื่มน้ำองุ่นและขนมปังด้วยกันนะครับเราจะมีการล้างเท้าด้วยกันก่อน And this foot washing service is very, very special. การล้างเท้านั้นเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่ง What it will do for us, แล้วมันพิเศษยังไงกับเราล่ะครับ it will remind us of Jesus's example in humbling himself. มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราระลึกถึงว่าพระเยซูเนี่ยซึ่งเป็นพระเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์นั้นได้ถ่อมตัวลงกับมนุษย์อย่างไร You remember that night when the disciples arranged the feast, they had remembered everything except one thing. รู้ไหมครับว่าทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าในคืนสุดท้ายที่เขาได้มีการเฉลิมฉลองกันใช่ไหมครับสาวกทุกคนได้จัดงานฉลองกันเขาลืมสิ่งหนึ่งไป What did they remember that was important according to their traditions? รู้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในประเพณีนี้เป็นประเพณี What อะไร did they forget? เขาลืมอะไรไปเขาลืมประเพณีอะไรไปประเพณีอิสราเอลนะไม่ใช่ประเพณีไทยนะครับ บอกไว้ก่อน They had forgot to arrange to have a servant present to wash their feet before they ate. เขาลืมนะครับที่จะจัดให้มีคนใช้มาล้างเท้าให้กับทุกๆคนก่อนที่จะรับประทานอาหาร Very important for them that you have to wash your hands and for the Jews walking those dirty streets to wash your feet as well. นะองค์การอนามัยโลกบอกให้เราล้างมือก่อนกินข้าวนะฮะแต่นี่เขาบอกว่าให้ล้างเท้าก่อนที่จะกินข้าวนะฮะล้างมือด้วย ของอิสราเอล But in their culture the feet were very, very dirty and it was a very low job for somebody to wash another person's dirty feet. ก็คล้ายๆของไทยนะของเขานี่เขาบอกว่าเท้านี่เป็นของต่ำนะฮะแต่ของเขานี่เท้าสกปรกนะครับเพราะนั้นใครที่จะไปล้างเท้าให้เนี่ยมันเป็นงานที่แบบถือว่างานชั้นต่ำ And so when the disciples realized that there was no servant to wash their feet, everybody pretended not to notice that there was any problem. แล้วเขาก็นึกได้ว่าอุ๊ยลืมสั่งให้คนใช้มา
จัดถ้วยล้างเท้าหรือมาล้างเท้าให้กับเราเขาก็ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไม่รู้ไม่ชี้ Everybody was quietly waiting for somebody to notice and for somebody else to do that humble, undesirable task. แล้วเขาก็อยู่เฉยๆทำเป็นไม่พูดไม่จาไม่รู้ไม่ชี้จนจะมีใครสักคนหนึ่งที่เอะใจแล้วก็จะมาแสดงตนว่าฉันจะล้างเท้าให้กับทุกๆคน Why were the disciples so unwilling to do that? แล้วทำไมเขาไม่อยากทำนะสาวกทำไมไม่อยากจะล้างเท้า There was something in their hearts that night. มันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเขาในคืนนั้น Something that distressed Jesus very much. มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับ distress Disturbed. disturb โอเคมัน Disturb รบกวนใจของพระเยซูนะ And it had been a problem that they had had for a long time, and Jesus had told them and tried to teach them and correct this problem, but it was still there. สิ่งนี้มันกวนใจพระเยซูอยู่นานอยู่กับพวกเขาเนี่ยและสิ่งนี้พระเยซูก็บอกพวกเขาแล้วบอกเขาอีกตลอดที่เขาอยู่กับพระเยซูบอกแล้วบอกเล่า In the hearts of all these disciples, they had a selfish ambition or desire to be the greatest in Jesus' kingdom. สิ่งนั้นเนี่ยที่พระเยซูพยายามจะบอกพวกเขาก็คือการที่พวกเขาเนี่ยในใจพวกเขามีความเห็นแก่ตัวความทะเยอทะยานความมักใหญ่ไฟสูงความหยิ่งยโส They wanted to be that important government official to whom everyone else would bow and show respect. เขาคิดว่าการได้เป็นสาวกของพระเยซูเนี่ยมันจะทำให้เขานี่ได้เป็นแบบเหมือนกับรัฐบาลหรือราชการใหญ่ๆมีตำแหน่งหน้าที่โตๆใครก็แล้วแต่ที่จะมาเข้าหาพระเยซูก็ต้องก้มหัวให้พวกเขา Everybody was wanting to be in that highest position, closest to Jesus. นะครับแล้วก็คนในบรรดาสาวกเนี่ยทุกคนก็อยากจะเป็นมีตำแหน่งที่ใหญ่โดยการที่พยายามที่จะเข้าใกล้พระเยซูที่หยุดมากที่สุด So when they went into that supper room, two people were, you can only have two people on either side, and so one was Judas, the other was John. แล้วก็มีคนในตอนที่เขานั่งโต๊ะรับประทานอาหารด้วยกันนะครับมีอยู่สองคนที่นั่งข้างๆพระเยซูก็คือจูดาสกับยอห์น Judas, he joined Jesus from the start because of that desire to have a high, wealthy position in God's kingdom. จูดาสนะครับได้มาร่วมเป็นสาวกของพระเยซูตั้งแต่แรกเพราะว่าอะไรเขาหวังว่าเขาจะได้มีทรัพย์สมบัติหรือจะได้ร่ำรวยนะครับภายใต้อาณาจักรของพระองค์ So Judas was determined to be closest to Jesus. และจูดาสเองก็พยายามที่จะเข้าใกล้องค์พระเยซูให้มากที่สุด John and James, their mother had already made their special request to be number 1 and number 2 in Jesus' kingdom. แต่ว่าเหมือนกับอะไรนะยอห์นกับเปโตรใช่ไหมยากอบนะก็เลยถูกเลือกให้เป็นอันดับ1อันดับ2ไปแล้วใช่ไหมฮะ แม่ของเขา เอาแม่ของเขา ขอไว้ ขอไว้ And that made all the other disciples just very angry that they would try to slip in there before they could. ก็คนสองคนอื่นก็รู้สึกโกรธพยายามที่จะแบบหาวิธีการแทรกแซงให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นอันดับ1อันดับ2บ้าง So you have this contention, this jealousy of each other. ก็มีความอิจฉาริษยาในท่ามกลางหมู่พี่น้องด้วยกันเอง And that was disturbing Jesus very much. แล้วเรื่องนี้นะครับก็รบกวนจิตใจพระเยซูมากเลย So Jesus, what could he say that he hadn't already said? What could Jesus say that he had not already said to them? แล้วพระเยซูจะพูดยังไงก็พระเยซูก็พูดไปแล้วจะให้พูดยังไงอีก He said, whoever wants to be great in my kingdom must humble themselves, be like a child, be willing to serve. อาจจะบอกว่าใครที่อยากจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของเรานั้นจะต้องถ่อมตัวลงให้เหมือนกับเด็กเล็กๆแล้วก็พยายามที่จะรับใช้ผู้อื่น Said, unless you humble yourself like this little child, he once told them, he said, you will have no part in my kingdom. ถ้าเราไม่ถ่อมตัวลงเหมือนกับเด็กเล็กๆเหล่านี้เราก็ไม่ท่านก็ไม่มีส่วนในอาณาจักรของเรา It's something for us all to think about. มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องระลึกถึงนะครับ Because I don't know about you, but for me, pride is one of those things like a
mold or mildew in a moist bathroom that just keeps coming back. It needs to be scrubbed a lot. ก็ความเขาเรียกว่าความ Pride ก็คือลืมภาษาไทยไปจนได้ ความยิงของเรานะครับมันเหมือนกับเชื้อราที่มันอยู่ในห้องน้ำที่แบบเราต้องขัดมันแล้วขัดมันอีกแล้วมันก็กลับมาแล้วเราต้องขัดมันอยู่เรื่อยๆต้องขัดแรงๆหน่อยมันจะออกไป Selfishness and pride are these things that just keep coming back. ความเห็นแก่ตัวและความหยิ่งพยองมันเป็นสิ่งที่มันจะกลับมาหาเราอยู่เสมอ Well, the disciples had it too. แล้วก็เหล่าสาวกก็มีเหมือนกัน But Jesus had said it all. There was nothing more to say. พระเยซูก็บอกไปแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วมันไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้วก็บอกไปแล้วอ่ะ And so without a word, Jesus sat and waited and watched. และเมื่อพระเยซูไม่รู้จะพูดอะไรละไม่พูดละก็เลยทำให้ดูเลยก็คือพระเยซูก็นั่งลงและล้างเท้า And after giving them sufficient time to volunteer themselves, then he stood up. แล้วโอเคแล้วคือกำลังรอคนที่ล้างเท้าอยู่แล้วก็ระหว่างที่รอนะครับว่าจะมีใครเสนอตัวเนี่ยพระเยซูก็ลุกยืนขึ้น And he began to take off his outer garments that would have prevented his free motion to do what he was about to do. แล้วพระเยซูก็ได้เอาเสื้อคลุมออกไปนะครับเพื่อที่จะให้สะดวกมากขึ้น And the disciples watched in shock and wonder, what's he going to do? แล้วสาวกก็งงว่าเอ้ยพระเยซูจะทำอะไรนะ And then when he took that basin and he took that towel and he knelt down and began to wash one of the disciples' feet, they began to feel very bad. แล้วก็พระเยซูก็หยิบอ่างล้างเท้ามานะครับแล้วเอาผ้าที่เช็ดเท้ามาแล้วก็นั่งลงแล้วก็ล้างเท้ากับสาวกทุกคนแล้วทำให้สาวกทุกคนรู้สึกละอายใจ They had thought, no, it's not appropriate for someone who's going to be second or third in the kingdom to wash the feet of others. ในใจของเขาเนี่ยเขาแรกๆเขาคิดว่ามันต้องไม่ใช่คนที่จะเป็นที่หนึ่งหรืออันดับสองในอาณาจักรของพระเจ้าที่จะต้องมาล้างเท้าให้กับเหล่าสาวกกันเอง But how appropriate was it that the king of that new kingdom would be the one to wash the feet? แต่นี่มันอะไรกันครับอันนี้มันคือพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับราชาของอาณาจักรใหม่อาณาจักรสวรรค์ใหม่เนี่ยได้กลับมาเป็นผู้ที่มาล้างเท้าให้กับสาวกเสียเอง Was that appropriate? มันเป็นสิ่งที่เหมาะหรือเปล่าที่กษัตริย์จะมาล้างเท้าให้กับผู้รับใช้ Everybody was saying, why did I let him do this? แล้วทุกคนก็อาจจะพูดว่าทำไมฉันต้องให้พระองค์มาล้างเท้าให้กับเราเนี่ย And they began to have shame and humiliation in their own hearts. แล้วก็มีความรู้สึกละอายใจในใจของพวกเขากันเอง They felt rebuked. แล้วก็ Every one of them. เขารู้สึกว่าเขาได้ถูกตำหนิ At the same time, the amazing love that Jesus showed, it just melted all their hearts. แล้วก็ในเวลานั้นความรักที่พระเยซูได้แสดงออกให้กับทุกๆคนนั้นได้ละลายหัวใจของเขา As we take part in the foot washing service, และเมื่อเราได้ร่วมในกิจกรรมการล้างเท้าด้วยกันนะฮะในพิธีล้างเท้าเนี่ย remembering the example of Jesus, our master servant, ให้เราระลึกถึงว่าพระเยซูนั้นเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ remember that Jesus' act of service did not in any way reduce his value or his status. การที่พระเยซูนั้นได้มาล้างเท้าก็ไม่ได้หมายว่าพระเยซูจะลดคุณค่าของตัวพระองค์เอง It didn't take away from the fact that he was the Son of God. ซึ่งการที่พระองค์ได้ลดตัวมาล้างเท้านั้นไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะไม่ใช่พระบุตรของพระเจ้า That's why John in chapter 13 says very clearly that Jesus had full consciousness of where he had come from, who he was, where he was going. นะครับและในยอห์นนะครับก็ได้บอกอย่างชัดเจนว่าพระเยซูเนี่ยทรงรู้ตัวดีว่าพระองค์นั้นเป็นใคร
พระองค์มาจากที่ไหนและพระองค์กำลังจะไปที่ไหนแล้วมายังไงเนี่ยพระองค์รู้หมด He was the one equal with God. พระองค์เนี่ยจะบอกได้ว่าพระเยซูนี้มีสถานะที่เท่าเทียมกับพระเจ้า And while everyone was fighting to get up and to get to the highest position, he was humbling himself. ในเวลาที่ทุกคนพยายามที่จะไต่เต้าไปให้จุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆพระเยซูกลับทำในสิ่งตรงกันข้ามคือพระเยซูได้ถ่อมตัวลงมา And as we do that, I hope we can remember Jesus, our example. และเมื่อเราได้ทำสิ่งนั้นนะครับเมื่อพระเยซูได้ทำสิ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เตือนใจเราว่าเมื่อเราได้ล้างเท้าด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งเตือนใจว่าพระเยซูนั้นเป็นตัวอย่างที่ทำให้กับเราที่ดีให้กับเรา As he tells us that not only during the service but in our lives in general. แล้วก็พระเยซูบอกว่ามันไม่ใช่แค่ในพิธีเท่านั้นแต่ในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกัน His children are great in his eyes who choose to serve others. นะครับลูกหลานของพระองค์นะครับที่จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในสายตาของพระองค์ก็คือคนที่ถ่อมใจและผู้ที่จะรับใช้อยู่ตลอดเวลา If we enter into fellowship with Jesus, ถ้าเราได้ร่วมติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้า there will be no room for pride, มันจะไม่มีห้องว่างหรือที่ว่างให้สำหรับความหยิ่งยโส for fighting, ไม่มีห้องว่างให้กับการต่อสู้ jealousy. ความอิจฉาริษยา These things, his spirit will wash away from our hearts. สิ่งเหล่านี้พระเยซูจะล้างออกไปจากใจของเรา And as he does that, that space will be filled with love that we share with each other. And there will be true communion. และเมื่อพระเยซูได้ทำสิ่งนั้นนะครับหัวใจของเรานั้นจะถูกเติมเต็มและเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า Jesus said, "No servant is greater than his Lord." พระเยซูว่าไม่มีผู้รับใช้คนไหนจะใหญ่กว่านายของตน No one sent is greater than the one who sent him. ไม่มีคนที่ถูกส่งไปจะใหญ่กว่าคนที่ได้ส่งคนคนนั้นไป If you know these things, happy are you. ถ้าเรา Do them. รู้สิ่งนี้ก็ขอให้เรามีความสุขถ้าเราได้ทำสิ่งนั้นด้วย Then after the foot washing, และก็หลังจากที่เราได้ล้างเท้ากันแล้วนะครับ the atmosphere in that supper chamber had completely changed. บรรยากาศในห้องนั้นได้เปลี่ยนไป In the hearts of everyone except for one, ในหัวใจของทุกๆคนได้ถูกเปลี่ยนแปลงยกเว้นคนคนเดียว there was humility, ก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ there was love, มีความรัก and communion. แล้วก็มีความเป็นหนึ่งอันใจเดียวกัน At that time, Jesus shared with his disciples the bread and the grape juice. ในเวลานั้นพระเยซูก็ได้แบ่งขนมปังและน้ำองุ่นให้กับสาวกทุกๆคน What kind of bread did they eat that night? แล้วเรารู้ไหมครับว่าขนมปังในวันนั้นเป็นขนมปังอะไร ขนมปังขาวหรือเปล่า Unleavened bread. Unleavened. ขนมปังไร้เชื้อคือขนมปังไม่ใส่ยีสต์แข็งๆนะครับ Why were they eating unleavened bread? ทำไมพวกเขาต้องกินขนมปังไร้เชื้อเคยกินไหม Okay, the Passover regulations required it. God had said, no leaven in your bread during this Passover. ก็จริงๆมันเป็นคำที่พระเจ้าได้บอกเรานะฮะได้สั่งเราว่าในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับขนมปังที่จะทานกันเนี่ยมันจะต้องเป็นขนมปังที่มันไม่มีเชื้อหรือไม่มียีสต์เชื้อก็คือเชื้อยีสต์นะฮะ Okay, so I heard here that Karina was sharing the idea, which I believe is true, that yeast in this case God set up as a symbol of sin. ก็คือเชื้อยีสต์เนี่ยพระเจ้าได้ตั้งเป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่า
ยีสต์เนี่ยมันก็คือความบาป And this symbol of sin is described in 1 Corinthians chapter 5. ถ้าเราไปดูใน1โครินธ์บทที่5นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับว่ายีสต์เป็นสัญลักษณ์ของความบาปยังไงเขาจะอธิบายให้เราได้เข้าใจ It's in verse 8, probably 6 through 8. Paul, in his letter to the Corinthians, is writing about 1โครินธ์ a big problem that they have. chapter 5 Yeah, chapter 5. what verse Verse 6. ใน1โครินธ์บทที่5ข้อ6นะครับ But as the context is that he's writing about a problem that they have. There is sin in the church so big and so bad that even non-believers are shocked at this sin that is happening. ก็ได้พูดอธิบายเกี่ยวว่าตอนนั้นมีปัญหาอยู่ในโบสถ์ก็คือความบาปเนี่ยในโบสถ์มันได้เติบโตขึ้นแม้แต่คนที่ไม่เชื่อยังแบบตกใจว่ามันมีความบาปอย่างนั้นเหรอในบทที่6ครับว่าการที่พวกท่านโอ้อวดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าขนมปังเพียงนิดเดียวย่อมทำให้เชื้อขนมปังเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นทั้งก้อนเห็นไหมฮะ Yeah, so Paul's concern was that having this blatant obvious sin in the church was going to spoil everything for the church. นะครับเขาก็ว่าเพียงแค่นิดเดียวนะฮะที่อาจารย์เปาโลได้พยายามบอกก็คือว่าเชื้อเพียงนิดเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้โบสถ์ของเราเนี่ยนั้นเหมือนกับว่าเป็นโบสถ์ที่บูดที่เสียนะครับ This was a sin very bad, but as Ton just read, everybody was I don't know ขนมปังดิบแป้งดิบ they were not sorry about this. โอเคก็ They were very bold and even boasting about this sin. ในที่ผมอ่านมาเมื่อกี้นะครับก็คือว่าในคริสตจักรเนี่ย Remembering what Jesus said, that this was the blood of the new covenant. ให้เราได้ระลึกถึงว่านี่คือพระโลหิตของคำพันธสัญญาใหม่ Remember that blood represents Jesus' life, which He gave for us. ให้เราระลึกถึงว่าน้ำองุ่นที่เราได้ถืออยู่นั้นคือพระโลหิตแห่งชีวิตที่ให้กับเรา Given for us so that we might not have to die. เพื่อที่เราได้ดื่มไปเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์และเราก็จะไม่ตายด้วยโลหิตนั้น And only because of that blood of the new covenant can we experience the blessings of the new covenant. และด้วยพระโลหิตนะครับที่เราได้รับนั่นแหละมันจะทำให้เรานั้นได้มีประสบการณ์ในการที่เราจะได้รับพันธสัญญาใหม่นั้น Only because Jesus died on the cross and His blood flowed for us can we receive the blessings that the Holy Spirit can work in our lives. และแค่เพียงพระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนและมีพระโลหิตหลั่งไหลเราก็ได้รับพันธสัญญาใหม่นั้นและได้รับพระพรนั้น Only for that reason can we have the second chance that He's given. และด้วยเหตุผลนั่นแหละเราถึงได้มีโอกาสที่สองในการที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง There is so much more that can be said. I would like to pause now so that the ceremony can continue to speak to your heart. ครับก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้ท่านฟังแต่ว่าก็คงต้องเข้าสู่พิธีกันแล้วแล้วก็ให้พิธีนี้ได้สัมผัสจิตใจและบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับองค์พระเยซูที่ได้มาถ่ายกับเราในใจของเรา As you do it, remember that song that says, "Oh how He loves you and me. Oh how He loves you and me." เมื่อเราได้เข้าสู่พิธีเมื่อเราได้ดื่มน้ำองุ่นและกินขนมปังให้เราระลึกถึงเพลงที่ว่าโอ้พระเยซูพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน He gave His life. What more could He give? แล้วในเพลงของพระองค์ว่าพระเยซูให้ชีวิตของพระองค์กับเรามันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกล่ะที่พระองค์จะให้กับเราได้อีก Oh how He loves you and me. และโอ้พระเยซูทรงรักเราและฉันมากแค่ไหน This time I'd like to invite the pastor to come up and share with us the instructions
ขอให้อาจารย์เข้ามานะครับแล้วก็อธิบายว่าเราควรจะทำอะไรนะครับ หลังจากนี้เราจะออกไปเพื่อจะล้างเท้าให้กันและกัน After this we will go outside to wash our feet to get เราได้เตรียมน้ำไว้ให้กับทุกคน and we prepare water for each one of us outside there ก็ขอให้เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันนะครับ and แล้วก็ I would like to have this practical by women and women men and men ครับแล้วก็ถ้าสามีภรรยาก็โอเค but it's okay for husband and wife to do together ครับเขาเช่นเลยครับแล้วหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเรากลับมาแล้วจะเข้าสู่ after we already done with the washing food we will come back here inside again for the communion service ceremony okay let's do the activity outside